เวทีสัมมนาของเราอีกหนึ่งครั้งกับงาน Thailand Dive Expo 2014 นั่นเองนะคะสำหรับช่วงต่อจากนี้ไปเรายังมีอีก 2 เรื่องราวที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Diving Safety ในช่วงต่อจากนี้ที่เราก็จะได้รับฟังกันนะคะว่าเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะเมื่อเราลงไปดำน้ำรวมไปถึงสัตว์มีพิษต่างๆที่เราควรจะต้องระวังนั่นเองและหลังจากนั้นนะคะในช่วงเวลาประมาณ 19:15 นาทีค่ะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนดำน้ำและล่ะนะคะจากอีกหนึ่งสถาบันด้วยกันที่วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะให้กับทุกท่านโดยเฉพาะใครที่สนใจอยากจะเรียนดำน้ำไม่ว่าจะเป็นระดับ beginner นะคะหรือว่าจะเป็นขั้น advance ไปจนถึงระดับ master เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันแล้วกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวอะไรดีๆหรือว่าแพ็กเกจอะไรบ้างที่น่าสนใจแต่ที่แน่นอนเลยนะคะสำหรับทุกท่านที่ไปดำน้ำนะคะก็หลายๆอย่างที่เรามักจะต้องระลึกเอาไว้เสมอนี่ก็คือในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นปะการังนะคะหรือว่าสัตว์น้ำต่างๆว่าเราก็ควรจะต้องไม่ไปยุ่งกับเขามากนะคะแล้วก็ให้เขาอยู่ในเรียกได้ว่าตามธรรมชาติของเขานั่นเองคือไม่ไปจับเขากลับมาหรือว่าไปทำให้เกิดความเสียหายต่างๆพูดง่ายๆเลยก็คือทุกครั้งที่เราไปดำน้ำเนี่ยเราจะต้องมีในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือว่าธรรมชาติในแง่คิดตรงนี้เนี่ยจะต้องติดตัวเราไปเสมอๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแง่มุมนะคะที่น่าสนใจแล้วก็เมื่อช่วงเช้าหรือว่าเราไปถึงช่วงบ่ายที่ผ่านมาเราเองก็ได้มีการพูดถึงนะคะในเรื่องของการอนุรักษ์ม้าน้ำด้วยซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันอีก1 รอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะเห็นว่าม้าน้ำเนี่ยจริงๆแล้วในประเทศไทยมีกี่สายพันธุ์นะคะที่ได้รับการค้นพบแล้วก็บันทึกไว้แล้วหรือแม้แต่ใครที่อาจจะอยากจะเห็นม้าน้ำนะคะที่แตกต่างออกไปจากที่เราค้นพบสามารถที่จะมาบอกมาแจ้งนะคะได้ยังไงเพื่อให้เป็นข้อมูลนะคะสำหรับการศึกษาต่อไปในอนาคตวันพรุ่งนี้นะคะเราก็จะกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเอาล่ะแต่ว่าช่วงต่อจากนี้ไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่หัวข้อ Diving Safety กันความปลอดภัยนะคะในการดำน้ำเราจะต้องระลึกถึงอะไรบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะไปลงในเรื่องของความปลอดภัยนั้นค่ะวันนี้ดิฉันมีข้อมูลนะคะเกี่ยวกับทางสมาคมดำน้ำแห่งประเทศไทยที่อยากจะมาแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักกันด้วยนะคะก่อนอื่นต้องขอต้อนรับนะคะครูพลังยิ้มพาณิชย์จากสมาคมดำน้ำแห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะเอาเลยค่ะก็ให้เล่าเลยละกันนะคะว่าสมาคมดำน้ำแห่งประเทศไทยนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะวันนี้มีแฟนคลับมาด้วยค่ะแต่ป้ายไฟใช่ไหมคะเขาแซวเคาะขั้นเวลาก่อนที่จะไปถึงคุณหมอจะมาพูดเรื่องสัตว์นะครับก็มีคำถามขึ้นมาค่อนข้างเยอะว่าสมาคมดำน้ำแห่งประเทศไทยเนี่ยมีบูธมาในงานทีเด็ดเนี่ย2 ปีแล้วสมาคมดำน้ำแห่งประเทศไทยเนี่ยคืออะไรแล้วก็ทำอะไรนะก็บอกสั้นๆสมาคมดำน้ำแห่งประเทศไทยก็คือองค์กรเราบอกว่าเราเป็นองค์กรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการดำน้ำกับคนไทยนะครับพยายามที่จะทำตำราดำน้ำให้เป็นภาษาไทยเพราะเราก็เห็นว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในวงการดำน้ำเนี่ยเรามองส่วนใหญ่เราจะเจอชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยปัญหาจริงๆก็คือว่าตำรับตำราที่มันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ในวงการดำน้ำเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงเขาอ่านไม่ออกพออ่านไม่ออกเข้าไม่ถึงก็เลยทำหน้าที่ได้แค่เป็นเด็กเรือเป็นเด็กขับแท้งเท่านั้นเองคนไทยแทบจะไม่มีที่ยืนเลยในอุตสาหกรรมดำน้ำเนื่องจากเราเข้าไม่ถึงวิทยาการไม่ใช่ว่าเราไม่ฉลาดแต่เราไม่มีสื่อนะถ้าเรามีตำราภาษาไทยเกิดขึ้นมีหลักสูตรของคนไทยซึ่งตอนนี้เราทำหลักสูตรละเราตำราเราพยายามทำไปเรื่อยๆสำหรับคนดำน้ำจะพยายามทำไปเรื่อยๆเราทำ Open Water แล้วทำ Advance กำลังทำ Rescue จะทำให้จบภายในปีนี้อีกหน่อยคนไทยก็สามารถที่จะเข้าไปถึงระดับไดมาสเตอร์หรือเป็นอินสตรัคเตอร์ได้หลักสูตรอินสตรัคเตอร์เราเสร็จแล้วเรามีอินสตรัคเตอร์ประมาณ50 คนตอนนี้ในประเทศไทยแล้วเราก็อยากที่จะเชิญชวนอินสตรัคเตอร์คนไทยของสถาบันต่างๆเนี่ยมาช่วยกันนะคอสโอเวอร์เป็นอินสตรัคเตอร์ของสมาคมดำน้ำแห่งประเทศไทยเราจะได้ทำให้สมาคมแข็งแรงขึ้นสมาคมแข็งแรงสมาคมมีกำลังที่จะทำตำราภาษาไทยเปิดโอกาสให้คนไทยเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ได้มากขึ้นคนไทยจากเด็กขับแท้งจากลูกเรือก็สามารถที่จะขึ้นไปเป็นไดฟ์ลีดเดอร์ไปเป็นไดฟ์มาสเตอร์ได้นะเราก็จะมีที่ยืนอยู่ในอุตสาหกรรมดำน้ำซึ่งทุกวันนี้ส่วนใหญ่ 99% ก็จะเป็นคนต่างชาติหมดเลยอันนี้ก็คือจุดประสงค์ของสมาคมเป็นองค์กรที่ไม่ได้หากำไรคำว่าไม่ได้หากำไรก็คือไม่ได้มีเจ้าของสมาคมนี้จริงๆเป็นของคนไทยทุกคนพวกเราทุกคนเป็นเจ้าของสมาคมนี้
นะสมาคมหารายได้จากการสอนดำน้ำแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปสมาคมหารายได้มาก็เอาเงินมาพัฒนาหลักสูตรมาพัฒนาตำรับตำราเพื่อที่จะให้คนไทยสามารถเข้าถึงการดำน้ำได้ก็นี่ก็คือจุดประสงค์กว้างๆของสมาคมนะเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่คนในสมาคมเนี่ยเป็นทหารเรือจริงๆสมาคมไม่ใช่ของทหารเรือนะสมาคมไม่ใช่ของทหารเรือสมาคมเป็นของคนไทยทุกคนแต่ตอนนี้ทหารเรือช่วยเราก่อตั้งสมาคมขึ้นมาเพื่อที่จะให้สมาคมแข็งแรงทหารเรือเขามีหน้าที่อยู่กับทะเลอยู่แล้วเขาดูแลทะเลอยู่แล้วเขาก็เลยมาช่วยเราแต่จริงๆแล้วสมาคมเนี่ยก็เป็นของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของทหารเรือหรือเป็นของใครคนใดคนหนึ่งก็อยากจะชักชวนคนไทยให้ถือบัตรของสมาคมให้เยอะขึ้นพวกอินสตรัคเตอร์ก็คอร์สโอเวอร์เป็นอินสตรัคเตอร์ของสมาคมที่เราจะได้มีนักดำน้ำที่ถือบัตรสมาคมมากขึ้นมีอินสตรัคเตอร์ที่ถือบัตรสมาคมมากขึ้นสมาคมแข็งแรงอุตสาหกรรมดำน้ำของคนไทยก็จะแข็งแรงด้วยก็อยากจะฝากไว้แค่นี้รบกวนเวลาคุณหมอมามากทุกคนคงอยากฟังเรื่องอันตรายจากการดำน้ำมากกว่าฟังผมพูดแน่ๆเลยคุณหมอครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณนะคะคุณพลังนิพพานิชจากสมาคมดำน้ำแห่งประเทศไทยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่คุณสามารถไปเรียนดำน้ำกันได้แต่ว่าพูดถึงการดำน้ำแล้วแน่นอนนะคะเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยซึ่งช่วงต่อจากนี้ไปก็จะเป็นข้อมูลในเชิงของการแพทย์นะคะที่เราจะต้องระลึกถึงนะคะว่ามันมีอะไรบ้างก็ลำดับนี้ขอเรียนเชิญนะคะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลค่ะนาวาอากาศเอกคมสารวุฒิที่ประเสริฐจากกองเวชศาสตร์ใต้น้ำและการบินหรือคุณหมอเอค่ะนาวาอากาศนะครับนาวาเอกนะนาวาอากาศทหารอากาศทหารเรือครับผมครับก็ปีที่แล้วนะครับผมก็ได้มาคุยให้ฟังเบื้องต้นนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของเป็น medical diving safety เหมือนกันแต่ว่า medical diving safety เนี่ยเนื้อหามันเยอะนะครับเอามาพูดมันทีเดียวมันไม่หมดก็ต้องแยกพูดเอานะครับปีนี้จะเป็นภาคต่อหรือเปล่าก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับจริงๆ diving safety ในส่วนของการแพทย์นี่คืออะไรนะครับถ้าเป็นนิรภัยการดำน้ำของนักดำทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นภาพใหญ่นะครับ medical diving safety เนี่ยมันจะเป็นสับเซตเล็กๆที่มันอยู่ในนิรภัยการดำน้ำอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆตอนนี้เนี่ยของกองทัพเรือเนี่ยเราก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของนิรภัยเวชกรรมใต้น้ำก็คือพยายามที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในการดำน้ำนะครับตั้งแต่การคัดเลือกบุคลากรการควบคุมมาตรฐานสุขภาพนะครับไปจนถึงเรื่องของการดูแลนักดำที่เจ็บป่วยการสอบสวนความเจ็บป่วยอุบัติเหตุการดำน้ำนะครับทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของการดำน้ำอย่างปลอดภัยก็คือเรื่องของ prevention ก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุนะครับนี้จะป้องกันยังไงนะครับการดำน้ำอย่างปลอดภัยเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบมันมีอยู่3อย่างคือ1คุณต้องมี education ที่ดีคุณต้องมีองค์ความรู้ที่ดีก่อนนะครับตั้งแต่คุณมาเรียนดำน้ำนะครับคุณต้องมีประสบการณ์ที่ดีอุปกรณ์ที่ดีนะครับวันนี้เราคงจะพูดถึงเรื่องของในส่วนของเรื่องขององค์ความรู้นะครับพื้นฐานที่สุดที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของสรีรวิทยาของการดำน้ำพอพูดถึงสรีรวิทยาการดำน้ำถ้าผมบรรยายจริงๆเนี่ยวันนี้เวลาที่ให้ผมไม่พอหรอกแต่ผมจะพูดในสิ่งที่บางทีในโรงเรียนดำน้ำทั่วๆไปไม่ได้สอนเพราะมันลึกเกินไปนะครับแต่ผมว่าถือเป็นโอกาสดีที่ผมอาจจะมาพูดให้กับนักดำที่สนใจฟังนะครับเรื่องที่ผมจะพูดเนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับก็คืออย่างเช่นเรื่องของการดูแลเรื่องของภาวะการขาดน้ำการต้องน้ำเรื่องของไฮเดรชันของร่างกายของเราระหว่างที่เราไปดำน้ำนะครับครูดำน้ำจะสอนเราว่าทำไมเราจะต้องกินน้ำเยอะๆนะครับก่อนลงน้ำขึ้นมาจากน้ำก็ต้องกินน้ำให้เยอะนะครับทำไมเราเคยรู้เหตุผลว่าทำไมเราต้องกินน้ำเยอะๆนะครับอันนี้ผมจะรีวิวให้ฟังสั้นๆเรื่องของ diving reflex diving reflex เนี่ยจริงๆมันเป็นreflex ของร่างกายของคนเราหรือของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่เมื่อเราลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยเราจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับเหตุผลบางอย่างอธิบายได้บางอย่างมันเป็น reflex คือมันเป็นกลไกของร่างกายที่มันเป็นอยู่แล้วนะครับจะจับคนจะจับลิงอะไรลงไปในน้ำมันจะเกิดreflex นี้เหมือนกันหมดนะครับอันแรกคือถ้าหน้าเราสัมผัสน้ำเมื่อไหร่นะครับเคยมีการทดลองแค่เอากระมังเนี่ยมานะครับน้ำประมาณสัก4 องศาเอาหน้าแช่ลงไปทุกคนจะเกิดอันนี้หมดหัวใจจะเต้นช้าลงนะครับน้ำอันดามันเท่าไหร่ครับกี่องศาโดยประมาณ28 องศาถือว่าเย็นไหม
จริงๆคนบอกว่าอาจจะไม่เย็นแต่จริงมันเย็นนะครับเพราะว่าเราอยู่ในน้ำเราสูญเสียความร้อนด้วยการพาเนี่ย28 องศาเนี่ยเราลงไปแช่สภาพเขาจะหนาวทันทีที่กระโดดน้ำตูมหัวใจเต้นช้าทันทีนะครับบีบตัวช้าลงสิ่งที่ตามมาก็คือปริมาณเลือดที่มันออกจากหัวใจมันก็ลดน้อยลงนะครับที่เกิดขึ้นอีกอันนึงก็คือว่าหลอดเลือดส่วนปลายเวลาเราแช่น้ำเนี่ยร่างกายมันต้องเก็บความร้อนไว้ไม่ให้สูญเสียนะครับพอเลือดส่วนปลายก็หดตัวอีกนะครับพอเกิด3 อันข้างบนเกิดขึ้นแล้วเนี่ยโดยเฉพาะอันนี้เนี่ยเลือดที่มันเคยไปเลี้ยงแขนขาผิวหนังมันจะไปที่อื่นครับมันจะไปที่อื่นแทนปริมาณเลือดเท่าเดิมแต่ไปที่อื่นไปที่ไหนบ้างครับกลับมาที่ทรวงอกมากขึ้นไปที่ปอดมากขึ้นไปที่สมองมากขึ้นไปที่ไตมากขึ้นนะครับพักตรงนี้ไว้นิดนึงมาคุยเรื่อง Diving Reflex ต่อนะครับเขาบอกเลยว่ามีผลตั้งแต่ใบหน้าสัมผัสน้ำนะครับอุณหภูมิน้ำยิ่งเย็นนะครับ Reflex ยิ่งรุนแรงนะครับหมายถึงยิ่งเย็นมากหัวใจยิ่งบีบตัวช้าเลือดยิ่งปั๊มออกมาน้อยลงนะครับป้องกันได้ยังไงถ้าคนเคยไปดำแถวต่างประเทศบาหลีน้ำเย็นๆใส่อะไรครับใส่บูทครับใส่มาสก์พวกนี้เนี่ยจะป้องกันไม่ให้หน้าสัมผัสน้ำเพราะฉะนั้น Reflex มันจะลดลงนะครับทีนี้เรื่อง Diving Reflex ผมทดไว้ก่อนนะผมจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ทุกคนมีประสบการณ์ Immersion Diuresis คือว่าเวลาเราแช่น้ำนานๆเราไปว่ายน้ำปวดฉี่ไหมครับปวดปัสสาวะไหมปวดปัสสาวะมันเกิดจากอันนี้นะครับเวลาคนเราลงไปแช่น้ำเนี่ยไปว่ายน้ำตามสระเราสูญเสียความร้อนด้วยการพาน้ำมันโดนผิวหนังแล้วมันพาความร้อนไปร่างกายมันเกิดกลไกป้องกันการสูญเสียความร้อนคือหลอดเลือดตามผิวหนังแขนขามันจะหดตัวนะครับพอหดตัวปุ๊บเวลาเราลงไปแช่อยู่ในน้ำเนี่ยเคยเห็นนักบินอวกาศเวลาเขาฝึกก่อนที่จะขึ้นไปทำงานบนอวกาศเขาจะฝึกในไหนครับฝึกในแทงเพราะว่ามันจำลองสภาพการไร้น้ำหนักเวลาเราลงไปแช่อยู่ในน้ำเนี่ยเราอยู่ในสภาพกึ่งไร้น้ำหนักเลือดที่มันจะลงไปที่ขามันจะลดลงแล้วมันไปไหนเหมือนกันย้อนกลับไปเหมือนกับ Diving Reflex เลือดมันต้องกลับมาที่ทรวงอกสมองหัวใจไตนะครับมันไปที่อวัยวะสำคัญแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเกิด2 อย่างบวกกัน1เกิด Diving Reflex 2เกิด Immersion Diuresis นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเลือดมันไม่ไปแขนขามันกลับเข้าส่วนกลางร่างกายเรามันจะโดนหลอกโดยที่ตรงคอเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์รับแรงดันเลือดอยู่อันนี้เขาเรียกว่า Carotid Body นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับเมื่อเลือดมันไหลกลับเข้ามาส่วนกลางมากขึ้นเลือดมันผ่านตรงนี้เยอะแรงดันมันสูงร่างกายมันจะโดนสั่งแปรผลว่าเฮ้ยปริมาณเลือดของท่านเนี่ยมันเยอะเกินไปจริงๆมันเยอะไหมมันไม่เยอะเดี๋ยวมันมาผ่านเยอะขึ้นพอร่างกายมันโดนหลอกว่าปริมาณเลือดในร่างกายมันเยอะเกินไปร่างกายก็จะต้องแก้ไขด้วยการขับออกนะครับขับออกไปไหนฮะขับออกก็คือว่าเลือดมันจะไปผ่านไปที่ไตมากขึ้นมันก็ถูกกรองไปอยู่ในรูปของปัสสาวะมากขึ้นอันนี้ก็คือเหตุผลละ2 อย่างบวกกันที่ผมพูดในผมจะอธิบายว่าทำไมเราแช่น้ำนานๆเราถึงได้ปวดฉี่มากขึ้นเรื่อยๆครับร่างกายมันถึงได้อยู่ในสภาพของการขาดน้ำนะครับนี่คือเอาแช่น้ำนะดำน้ำแช่น้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นนักดำน้ำทุกคนอยู่ในสภาพดีไฮเดรตขาดน้ำนะครับโรงเรียนดำน้ำถึงได้สอนว่าก่อนลงน้ำดื่มน้ำเยอะๆนะครับขึ้นมาจากดำน้ำให้ดื่มน้ำเยอะๆเพราะทุกคนหลีกเลี่ยง2 สิ่งนี้ไม่ได้2 สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยังไงก็เกิดนะครับโอเคในที่สุดเราก็จะปวดปัสสาวะแล้วทุกคนก็ต้องไปฉี่ใส่เวทสูทนะครับหรือทุกคนก็จะไปฉี่ใส่สระว่ายน้ำตอนเด็กๆเราเคยทำกันทุกคนนะครับไปว่ายน้ำตามเราก็จะมีกระแสน้ำอุ่นตามมาเรื่องนี้สำคัญนะครับเรื่องจากเรื่องของ Immersion Diuresis เรื่องของ Diving Reflex ที่มันเกิดกับเราเนี่ยเราขาดน้ำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไปดำน้ำเราก็ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์นะครับขับไม่ดื่มใช่ไหมครับดำก็ต้องไม่ดื่มเหมือนกันนะครับแต่ว่าโอเคผมเข้าใจว่าอารมณ์ของนักดำน้ำเนี่ยไปอยู่กลางทะเลบรรยากาศดีขึ้นจากน้ำก็สักหน่อยว่าเบียร์ไวน์นะครับซึ่งจริงๆมันถ้าอารมณ์เรามันเหมือนไปท่องเที่ยวแต่เราต้องไม่ลืมว่าเราดำน้ำเป็นกีฬาเอ็กซ์ตรีมไหม
ก็ถือว่าเป็นเอ็กซ์ตรีมได้อย่างหนึ่งเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงมันอยู่กับที่ตัวเราปฏิบัติตัว ถ้าเราเคร่งครัดเซฟตี้ดีเราก็ไม่ป่วยนะครับการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยแอลกอฮอล์มันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราเมื่อกี้เนี้ยร่างกายเรามันขาดน้ำอยู่แล้วท่านไปดื่มแอลกอฮอล์ไปดื่มเบียร์ไปดื่มไวน์ไปดื่มเหล้าอีกมันก็ยิ่งส่งเสริมเรื่องของภาวะการขาดน้ำมากเข้าไปอีกนะครับก็อันนี้ผมถ่ายมาเองนะครับกระป๋องเบียร์ที่ผมถ่ายมาตอนกรุ๊ปหนึ่งที่ลงจากเรือไปแล้วกรุ๊ปผมขึ้นเรือมานะผมก็ไปเห็นในถังขยะว่ากรุ๊ปก่อนหน้าผมเนี่ยท่านก็ฝากไว้ให้ดูนะครับกระป๋องเบียร์เต็มไปหมดเลยซึ่งเราก็เป็นห่วงว่าผมอาจจะไปเจอกรุ๊ปนี้ที่ไฮเปอร์บาริกแชมเบอร์ที่ผมทำงานอยู่ก็ได้นะครับโอเคทีนี้จริงๆเรื่องนี้เนี่ยผมพอมีเวลานะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเวลาเราเรียนจริงเรื่องนี้เราเรียนกันแล้วตอนที่เราเรียน Open Water เรื่อง Gas Exchange นะครับก็คือว่าให้เราลงไปดำน้ำเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเจ็บป่วยคือแก๊สไนโตรเจนนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวมันก็คุยไปคุยมาจะไปโยงสัมพันธ์กันหมดกับเรื่องไดยูเรซิสที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เรื่องภาวะการขับนะฮะตอนที่เราเรียน Open Water เราก็รู้ว่าโอเคเราเอาไนโตรเจนเข้าไปในร่างกายยังไงหายใจเข้าไปใช่ไหมครับหายใจเข้าไปผ่านไปที่ปอดปุ๊บปอดมันมีเส้นเลือดมาเลี้ยงที่ถุงลมนะครับไอตัวแก๊สไนโตรเจนก็ซึมผ่านเข้าไปในจากถุงลมผ่านเข้าไปในเส้นเลือดนะครับแล้วก็ไปที่หัวใจแล้วก็ไปที่อวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับส่งไปตามนี้ทีนี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าอากาศที่เราหายใจเนี่ยไนโตรเจนมัน 0.8 บาร์ใช่ไหมครับออกซิเจนมัน 0.2 บาร์ความดันบรรยากาศรวมกันเป็น1บรรยากาศเป็น1บาร์นะฮะแต่งตัวยืนอยู่ท้ายเรือตอนนี้คอนดิชันของคนที่ยืนอยู่ท้ายเรือก็คือเหมือนกับที่เราหายใจอยู่ตอนนี้อากาศในถังถึงจะเป็นคอมเพรสแอร์แต่เราก็หายใจด้วยไนโตรเจน 0.8 บาร์นะครับโอ้โหดูยากนะไม่ได้ยากอะไรนะสมการผมจะให้ดูแค่ว่าจริงๆเนี่ยเมื่อใช้ของดาวตันลอเนี่ยนะครับ 0.8 บาร์คูณ1บาร์1บาร์ก็คือนะความดันบรรยากาศที่ท่านอยู่ตอนนี้ท่านก็หายใจเข้าไปด้วยความดันของไนโตรเจน 0.8 บาร์แต่ว่าโอเคอันนี้ไดอะแกรมนี้ผมก็อุตส่าห์เป็นนั่งเมคมานะฮะอันนี้ก็คือเป็นถุงลมอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยนะแรงดันของไนโตรเจนในถุงลมณตอนนี้ทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ย 0.8 นะครับเลือดที่มาจากรับเลือดมาจากอวัยวะต่างๆของร่างกายที่ชูต่างๆก็ 0.8 ออกไป 0.8 ทุกอย่าง 0.8 หมดอยู่ในสมดุลนะครับมันเอา 0.8 ในโดย 0.8 ไปเลี้ยงที่เนื้อเยื่อในเนื้อเยื่อก็มี 0.8 ทุกอย่างเป็น 0.8 ตัวเลขเป็น 0.8 เหมือนกันหมดแต่ถ้าเกิดว่าเราลงไปอยู่ที่สัก30เอาเท่าไหร่ดี30 เมตร30 เมตรนะครับเราลงไปที่30 เมตรมันไม่ใช่ 0.8 แล้วนะครับไอ้ตัวเลขที่มันเมื่อกี้เนี้ยจากแท้งผ่านเรกูเลเตอร์เข้าไปในปอดเราเนี่ยที่ปอดมันกลายเป็นเท่าไหร่ 30 เมตรความดันเท่ากับเท่าไหร่ครับ4 เท่าบรรยากาศครับ4 8 32 3.2 ทีนี้พอไอ้แรงดันของเลือดที่มันมาจากทิชชูของเดิมมันเป็น 0.8 มันมีตัวเลขที่ต่างกันอยู่กฎของการแพร่ของแก๊สมันจะแพร่จากที่ความดันมากเป็นความดันน้อยถูกไหมครับมันก็แพร่ไปเป็น 3.2 นะครับมันก็ไหลไปเจอที่ทิชชูที่มันเคยเดิมของเดิมเป็น 0.8 เป็นไงครับที่มากกว่าก็แพร่เข้าจนกระทั่งมาได้สมดุลใหม่เป็น 0.8 ให้เป็น 3.2 นะครับทีนี้พอเรากลับมาสู่ผิวน้ำถ้าเราอยู่ใต้น้ำนานพอจนกระทั่งร่างกายของเราเนี่ยมันซัตูเรตด้วย 3.2 ทิชชูของเราจะมีอยู่ 3.2 บาร์ทันทีที่เราขึ้นสู่ผิวน้ำทุกอย่างก็จะกลับกันพอเราหัวพ้นน้ำปุ๊บเราหายใจด้วยอากาศเอาเรกูเลเตอร์ออกแล้วอากาศที่ไหลเข้าไปเป็น 0.8 นะครับเลือดที่รับไนโตรเจนมาจากทิชชูของร่างกายมันมาด้วย 3.2 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนแพร่ออกครับในนี้มากกว่าในเลือดมากกว่าก็แพร่ออกตรงนี้เนี่ยผมจะบอกอะไรผมจะบอกว่าทำไมเวลาเรา first aid นักดำน้ำสมมติขึ้นมาแล้วเป็น DCS หรือว่าเป็นอะไรที่เราไม่รู้ทำไมเราต้องให้ออกซิเจน 100%เพราะออกซิเจน 100% มันไม่มีไนโตรเจนเลยตรงนี้มันจะเป็น 0.0 เป็นไนโตรเจน 0.0 เพราะฉะนั้นยิ่งเกรเดียนต่างกันมากไนโตรเจนยิ่งแพร่ออกเร็วเพราะฉะนั้นก็คือนี่เป็นการ first aid นักดำน้ำเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงใช้ออกซิเจน 100% นะครับ
โอเคทีนี้ผมแตะในเรื่อง DCS แล้วผมยังพอมีเวลา Decompression sickness เนี่ยก็คือเป็นโรคของเกิดจากการลดความกดนะครับ ก็ท่านคงรู้แล้วถ้าท่านขึ้นมาเร็วกว่าผิดปกติหรือท่านไปทำปัจจัยเสี่ยงดังต่อไปนี้ครับใครที่ทำให้ไนโตรเจนเนี่ยแต่ที่มันจะค่อยๆซึมออกมาทีละนิดแล้วไม่เกิดโรคเนี่ยมันปลดปล่อยออกมาเร็วจนกระทั่งเป็นฟองแก๊สแทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆนะครับปัจจัยเสี่ยงมันมีอะไรบ้างแล้วจริงๆแบ่งเป็น3กลุ่มหลักๆอันแรกคือปริมาณไนโตรเจนที่สะสมอยู่ในร่างกาย residual nitrogen ขึ้นอยู่กับอะไรระยะเวลาที่อยู่ใต้น้ำใช่ไหมครับเรามีไดคอมเราต้องดูว่าไดคอมมันบอกว่าที่ความลึกนี้เราอยู่ได้เท่าไหร่ถ้าเราติดดีคอมแสดงว่าเราใช้เวลาที่มันเกินกว่าที่มันควรเขาคำนวณไว้ให้ละความลึกนะครับเดฟที่ลึกมากๆไนโตรเจนเพรสเชอร์ยิ่งเยอะยิ่งละลายลงไปได้มากขึ้นนะครับจำนวนครั้งของการดำคนที่ดำ1 วัน1 ไดฟ์กับคนที่ดำ4 วัน10เท่าไหร่ดี16 15 ไดฟ์อันไหนมีความเสี่ยงมากกว่ากันครับคนที่ดำเยอะดำหลายวันดำลึกมีไนโตรเจนเรสซิดูไนโตรเจนมากกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ระยะเวลาที่เราพักน้ำอยู่บนผิวน้ำอยู่บนเรือระหว่างไดฟ์นะครับถ้าเวลานานชั่วโมงหนึ่ง45 นาทีชั่วโมงกว่าไนโตรเจนก็จะรีลีสออกไปนะครับดังนั้นมันก็ลดปริมาณไนโตรเจนที่สะสมในร่างกายนะครับปัจจัยเสี่ยงอันนี้คือสภาพของเราเนี่ยความฟิตของเราสภาพร่างกายของเราก่อนดำน้ำหรือระหว่างดำน้ำหลังดำน้ำเป็นยังไงมีการเจ็บป่วยก่อนดำไหมบางคนเป็นหวัดนะครับโทรมท้องเสียถ่ายเหลวก่อนดำน้ำนะครับขาดน้ำร่างกายขาดน้ำขาดเกลือแร่นะฮะนอนไม่หลับนะครับมานอนในเรือคืนก่อนจะดำน้ำเนี่ยนอนไม่หลับเลยทั้งคืนนะครับเมาเรืออาเจียนอ้วกนะครับทานไม่ได้พวกนี้ส่งผลกับเรื่องของไฮเดรชั่นหมดนะครับทานแอลกอฮอล์ไหมกาแฟล่ะกาแฟทานแล้วปวดฉี่ไหมครับปวดมันเป็นไดยูเรซิสมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะเหมือนกันนะครับอะไรก็ตามที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะยานะครับยาตัวไหนใครเป็นความดันโลหิตสูงแล้วไปคุณหมอจ่ายยากลุ่มยาขับปัสสาวะมาให้นะครับอันนี้ก็อาจจะมีผลเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นนักดำน้ำความดันสูงไม่ได้บอกว่าเราดำน้ำไม่ได้เพียงแต่เราต้องดูว่ายาที่คุณหมอจ่ายมาเป็นยากลุ่มไหนถ้าไม่แน่ใจก็ต้องคุยกับแพทย์เวชศาสตร์ใต้น้ำก่อนนะครับเพราะคุณหมอทั่วไปอาจจะไม่รู้ว่ายาบางกลุ่มไม่เหมาะกับนักดำน้ำโดยเฉพาะยาพวกกลุ่มยาขับปัสสาวะครับแล้วก็มีการออกกำลังกายหนักๆก่อนหรือหลังการดำน้ำไหมทำไมนะครับเพราะว่าสมมุติว่าขึ้นมาจากน้ำนะครับเราเคยมีนะครับว่าเราเคยมีกลุ่มนักดำน้ำที่ขึ้นจากน้ำมาแล้วปรากฏว่าคลื่นลมแรงเอาเรือเข้าจอดในฝั่งที่มันเป็นท่าเรือไม่ได้ต้องไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมันต้องแบกแท้งจากเรือขึ้นเขานะครับปรากฏว่าทั้งกลุ่มเลย 4-5 คนเอ็กซ์เซอร์ไซส์ขึ้นมาจากน้ำปุ๊บแบกทั้งถังอากาศขึ้นเขาครับหัวใจเต้นเร็วแรงพอหัวใจสูบฉีดเร็วแรงมากๆเกิดอะไรครับไนโตรเจนมันรีลีสออกเร็วกว่าที่มันควรจะเป็นมันก็กลายเป็นฟองแก๊สเป็นบับเบิ้ลขึ้นมาแทรกอยู่ตามที่เนื้อเยื่อต่างๆในข้อในกล้ามเนื้อก็ปวดในกล้ามเนื้อครับเป็น DCS ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกเรื่องนึงก็คือแล้วถ้าเกิดเราเกิดภาวะการขาดน้ำเหมือนกันถ้าเราปล่อยให้ร่างกายเราขาดน้ำปริมาณน้ำในร่างกายปริมาณเลือดมันน้อยหัวใจมันก็ต้องบีบตัวแรงขึ้นเพื่อให้เลือดมันไหลเวียนได้ดีขึ้นนะครับน้ำน้อยปั๊มปิ้งของหัวใจมันก็มีความรู้สึกปริมาณเลือดมันน้อยลงก็ต้องบีบตัวให้แรงพอบีบตัวแรงไนโตรเจนที่มันจะถูกรีลีสออกมามันก็จะถูกรีลีสออกมามากขึ้นนี่คือปัจจัยเสี่ยงทำไมเราถึงไม่ปล่อยให้เรามีภาวะขาดน้ำเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็น DCS บวกกับท่านมีภาวะขาดน้ำอาการจะยิ่งรุนแรงกว่าคนที่ไม่ขาดน้ำนะครับโอเคอันนี้เราคงรู้อยู่แล้วปัจจัยอันหนึ่งอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการความเร็วในการขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับจริงๆแล้วของถ้าผมจะไม่ผิดเลย NAUI กับ Hardy อาจจะใช้เรทที่ต่างกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านถูกเอาแค่ถ้าท่านถูกไดคอมเนี่ยไดคอมมันจะบอกแล้วว่าท่านขึ้นเร็วหรือขึ้นช้าถ้าขึ้นเร็วไปมันก็อะลามแล้วบอกเราแล้วนะครับก็พยายามขึ้นตามเรทที่ไม่เร็วจนเกินไปนะครับแล้วก็อันนี้เรื่องการของ flying after diving การบินหลังการดำน้ำนะครับเราก็คงจะต้องปัจจุบันนี้คอนเซนแซสใหม่ก็คือปี 2002 บอกว่า Single Dive No Decom นะครับให้
ประมาณเท่าไหร่ครับ 12 ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นมัลติเดย์มัลติไลฟ์ให้ 18 ชั่วโมงไปแล้ว ยิ่งนานยิ่งดีเกิน 18 ชั่วโมง 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมงไนโตรเจนยิ่งรีลีสออกเยอะแล้วท่านไปทำการบินก็โอเคประสบการณ์การดำน้ำนะครับเคยสังเกตไหมว่าดำน้ำใหม่ๆมักจะเกิดเหตุดำน้ำเก่าๆแล้วมักจะเกิดเหตุไอ้ตรงกลางไม่ค่อยเกิดเหตุนะครับก็คือพอดำน้ำใหม่ๆประสบการณ์น้อยนะครับก็อาจจะแบบว่าเรื่องเซฟตี้อะไรจำไม่ได้แก้ไขปัญหายังไม่เป็นเกิดเหตุพอดำไม่ได้สักพักประสบการณ์เริ่มดีเซฟตี้เริ่มดีก็เริ่มไม่เกิดเหตุละพอสักพักหนึ่งพอดำน้ำไปนานๆเริ่มเก่าเริ่มคิดว่าเฮ้ยฉันเจ๋งนะฉันแน่มันจะไปเกิดเหตุอีกทีช่วงนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์อุปนิสัยพวกที่ชอบละเมิดกฎนะครับเขาบอกว่าจริงๆผู้หญิงเนี่ยมีความเสี่ยงคือแฟตในร่างกายมากกว่าผู้ชายแต่ปรากฏผู้หญิงแฟตเยอะไนโตรเจนจะละลายได้มากมีความเสี่ยงมากแต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงผู้ชายกับเกิด DCS มากกว่าก็เป็นเกี่ยวกับอุปนิสัยบ้าระหามชอบละเมิดกฎผู้หญิงเลยกลัวกว่าเลยเซฟตี้ดีกว่านะครับแต่อาจจะไม่เสมอไปนะครับโอเคก็เดี๋ยวคิดว่าทุกท่านอาจจะเคยผ่านการมาบ้างครับถ้าเกิดเป็น DCS เนี่ยไทป์หนึ่งก็คือจะมีปวดตามข้ออย่างเดียวไทป์นี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้รุนแรงแต่ต้องรักษานะครับพวกนี้ก็จะเป็นก็เรียก ligament joint pain only นะครับ ligament joint pain only เมื่อไหร่ที่มันมากกว่าเพนมากกว่าเจ็บมากกว่าปวดเช่นมีชาแหลมออกมาเนี่ยถือว่าเป็นไทป์2แล้วนะครับไทป์2นี่ค่อนข้างซีเรียสหน่อยเพราะว่าถ้าปล่อยเป็นไทป์2นี่อาจจะมีเรื่องของจนกระทั่งอาการจะเป็นตามสเต็ปนะครับจนกระทั่งถึงมีเรื่องของอัมพาตช่วงล่างได้ปัสสาวะไม่ออกเดินไม่ได้แต่ส่วนใหญ่นักดำอย่างพวกเราที่ผ่านการอบรมมาดีเนี่ยจะไม่เป็นไทป์เนี่ยมันจะเป็นแค่ไทป์1พวกนี้จะเกิดจากนักดำชาวบ้านดำงมหาของตามแม่น้ำอะไรพวกนี้ตามเขื่อนนะครับสุดท้ายนะครับถ้าท่านดำแล้วท่านสงสัยว่าเมื่อไหร่ท่านจะเป็น DCS อาการอะไรก็ตามที่เกิดหลังจากที่ท่านขึ้นสู่ผิวน้ำแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสถิตินะครับตอนเสร็จก็คือว่าอาการแรกที่ขึ้นอยู่สู่ผิวน้ำคือปวดเมื่อยตามตัวปวดข้ออาการชานะครับโดยส่วนใหญ่แล้วผมชอบตัวเลขนี้ 99% จะเกิดขึ้นภายในประมาณ 12 ชั่วโมงแต่ท่านขึ้นสู่ผิวน้ำนะครับแต่โดยส่วนใหญ่คือถ้าคนไข้มาหาผมเนี่ยอาการอะไรก็ตามที่มันเกิดหลังจากการดำน้ำไปแล้วเกิน 24 ชั่วโมงไปแล้วมันไม่ค่อยเกี่ยวกับการดำน้ำแล้วนะครับเช่นกลับมานอนบ้านแล้วขึ้นจากน้ำได้สุดท้ายวันอาทิตย์